วันนี้ไปไหนครับผม ไม่รู้ครับ ที่นี่ที่ไหน วัดสวนแก้ว วัดอะไรวัด สวนแก้ว ไปวันนี้พาไปที่วัดสวนแก้วกัน ฝากอ้วนรถนะ เดี๋ยวขากลับค่อยมาดูของฝากเข้าวัดยอดเยี่ยมสถานการณ์เดินไวเลยเลย นกพันเตที่ฟุ้งสังทอง รับพรเลยจะได้รับพรตอนนี้กูเรียนติดใจนะเอวันเมวัดโดทินังเปตันนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมิตังเววัตมิตุตุสัพเพปุเรตุสัพพะจันโทปนะระโสมณิโชติกาโสยะถาวันโนสุขังเอลัง เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตถ่ายนะพี่ กินได้นะคะ ครับผม หวานมากรสแบบโอ้เยอะมากโอ้มีร้านตัดผมด้วยเป็นงานนี่ใช่ไหมสวนรถสีแดงเหรอฮะอ๋อเปล่าครับจะนั่งรถชมสวนคันเล็กใช่ไหมพี่วันไปน้ำตกเปล่าพี่คันนี้ไปพอดีๆนะลูกนั่งตุกๆออกมาทำไมเนี่ยฮะออกมาทำไมหิวเหรอ อ
วนธรรมแต่ก่อนบ้านแม่ผมไม่เต็มเลยหรอก น้ำตกสวนธรรมสารบัวร้านอาหารเดินเข้าได้เลยนะครับ ครับผม เดินเข้าไป50 เมตรแล้วเลี้ยวซ้าย เป็นน้ำตก ด้านขวามือเป็นร้านอาหารขากลับก็มาคือรถตกครับ ครับผม ทำบุญน้ำมันถวายพระไก่ตกนะครับ ได้ครับอ้าวหยอดลูกอ่า ใส่เหรอ รถข้างหลังนะครับ เนี่ยเขาให้เช่าขับไปได้ยานไฟฟ้า ทางสวนใหม่ นี่ดูน้ำตกก่อน ดูน้ำตกก่อน เอามายืน ถ่ายรูปกล้องโทรศัพท์เดียวคนไม่พอ นะเขางั้นเขาอยู่ข้างล่างก็ได้ ฟ้าถ่ายอ่ะ แม่ ฟ้าไม่ถ่ายด้านล่างเลย ไม่กลัวถ่ายยังเอาดูกล้องด้วยถ่ายเม็ด อ๋อเห็นเปล่าไม่มีกล้องหน้าเลยไม่รู้ กล้องอยู่ไหม นี่ลุงเขาดึงกลับให้ มีปลาด้วย ก็ใส่ตู้ด้วยนะ โอ้โห เอาให้ตาลงก่อน ปลาลงก่อนนะมาถึงแล้วคราวนี้ เดินเลยครับ เอาบริหารอาหารปลาหน่อย สวนแก้ว สวนธรรมอะไรใช่ไหม สวนแก้วสารธรรม มันลื่นในไอ้นี่ไง ฟ้าจะได้ถ่ายฉากทางล้ม ไปทางขวาเหรอไอ้อันนี้เข้าไปได้ใช่ไหมอันนี้เข้าดูได้ใช่ไหมพี่ เข้าไปได้ค่ะ ครับผม ไป มาได้นะคะ ถ่ายไปเลยกลับดีกว่าไหม โอ้โห อ้วนมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นอีกนะป้าบอกให้เอารถมาก็ดี รถไฟฟ้า นี่ สวนแคนตัสสวนแคนตัส โคตรใหญ่สวนแคมตัสกัดใช่ไหมทางนี้เอลิเซเตอร์ ลื่นเด้อ
กี่ยว โดนหัวเต็มๆเลยนี่ ก่อนกลับก็มาดูของฝากกันสักนิดนึง 30-40ก็ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีไม่ต้องเกรงใจโซนน้ำดื่มท่านสามารถหยิบและก็เลือกใช้บริการได้ตามอัธยาศัยได้เซลล์สวิตถ้าไม่สะดวกให้โต๊ะข้างๆมาหยิบให้น้ำพริกแพ็คใหญ่วันนี้ลดให้60 บาททุกแพ็คได้ข้างบนส่วนรุ่นหิ้วเป็นพวงลดจากราคาพวงละ150เหลือพวงละ100นะโปรโมชั่นสำหรับวันต้นเดือนวันนี้ต้นเดือนให้โชคดีของท่านยินดีเลยพวงละ โอ้ยแกะ เท่านั้นหิ้วละ100เดียวปกติแยกชนิดขายนะ อย่านวดหน่อยดิ 10 กับ 25 บาท 20 บาท 3 ไซส์ปุกเล็กสุด10 บาทปุกกลาง20ปุกขนาดใหญ่เกือบกลางเป็นรุ่น 25 บาท แต่วันนี้ยกพวงแค่100เดียวเท่านั้นเรียนเชิญด้านในนะสาธุชนท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงครั้งแรกท่านใดที่ยังไม่เคยทานส้มตำที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเรียนเชิญด้านในได้เลย มีบริการส้มตำแห่งชาติทั้งตำไทยตำลาวตำปลาร้าตำญี่ปุ่นตำมั่วตำซั่วตำซีซั่วเราก็มี ส่วนของฝากบริเวณหน้าร้านวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์353ห่อร้อยรวมได้ค่ากันได้เกือบทุกชนิดชิ้นไหนที่ติดกับ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน แบบมีก้อนเดียวเลยจะหมดแล้ว เดินไปสิ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็เขาเขียนซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าไม่แพงนะถูกนะเนี่ย พี่ขอถ่ายวีดีโอหน่อยนะพี่ อันนี้จอนี้เท่าไหร่ครับ1,300โอ้ถูก ถูกจริงไหม เล่นเกมได้ด้วย3,900อันนี้คือทั้งชุดเลยใช่ไหมพี่ อันนี้มีรวมจอไหมโอ้โหทำไมถูกจัง โอเค3,900ทั้งชุด